เขาบอกว่ามี2อย่างที่หนีไม่ได้นะก็คือความตายกับภาษีเนอะจริงๆมีคำกล่าวด้วยค่ะคุณกิตบอกว่าภาษีมีอยู่2คำนะคือเสียมันไปกับทวงมันคืนซึ่งถ้าเราวางแผนดีๆมันคือการทวงคืนเงินที่เราเอาออกจากกระเป๋าให้เข้ากลับมาในกระเป๋าของเราถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นฟรีแลนซ์ที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยพอคำนวณออกมาเนี่ยทั้งร้อยก็ตกใจแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมบอกไม่อยากจ่ายหลายคนที่อาจจะหลงลืมหรือไม่ได้ aware สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอโดนเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นภาระขึ้นมาอันใหญ่หลวงเวลาได้รับเงินก้อนนั้นมาสิ่งที่เขาควรทำการจัดลำดับความสำคัญภาษีควรอยู่ระดับไหนอะไรควรจะอยู่ก่อนภาษีไหมแล้วเราควรแบ่งวิธีในการบริหารภาษีจากเงินที่เราได้มายังไงคะคุณกิตเชื่อเหลือเกินนะคะว่าคนรุ่นใหม่หลายคนที่เริ่มมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะก็มักจะคิดถึงเรื่องของการใช้เงินอย่างไรดีบริหารจัดการเงินแบบไหนจะหารายได้ให้มากขึ้นนะคะอาจจะมีส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเก็บออมแต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าน้อยคนจะคิดถึงเรื่องความสำคัญของการบริหารจัดการภาษีนะคะวันนี้ค่ะลงทุนนิยมเลยอยากชวนมาคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าหลายคนไม่ทราบนะคะว่าถ้าเราบริหารจัดการภาษีไม่ดีเนี่ยท้ายที่สุดอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่กลายเป็นความเสี่ยงทางด้านการเงินของเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็ถ้าเราอยากจะนับหนึ่งเรื่องของการบริหารจัดการภาษีควรทำอย่างไรนะคะวันนี้มาพูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณกิตติคุณธนรัตน์พัฒนกิจนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบลจ.กสิกรไทยค่ะสวัสดีคุณกิตค่ะสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับต้องยอมรับว่าเวลาพูดถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะก็จะมีคนที่ทำงานหลายอาชีพเป็นมนุษย์เงินเดือนก็มีข้าราชการก็มีนะคะหรือว่าคนที่เป็นโซโลพรเนอร์นะคะหรือแม้แต่คนที่เป็นฟรีแลนซ์รับงานหลายๆอย่างนะคะแล้วก็มีรายได้หลายๆทางจริงๆคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขาควรจะให้น้ำหนักหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องภาษีไหมเพราะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยรายได้เขาอาจจะยังไม่เยอะเลยค่ะคุณกิตครับจริงๆก็แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับอย่างที่คุณเฟิร์นว่าก็เรามองส่วนใหญ่เราจะโฟกัสไปที่พนักงานประจำนะเวลาเราพูดถึงชักชวนการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่วางแผนภาษีนะเพราะว่าพนักงานประจำเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีรายได้แน่นอนการยื่นเสียภาษีต่างๆต่อกรมสรรพากรเนี่ยก็ชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดหลายคนก็พูดกันไปถึงว่าเป็นเดอะแบกบ้างอะไรบ้างเนอะอันนั้นก็คือกลุ่มหนึ่งซึ่งชัดเจนเดี๋ยวเราพูดถึงกันแต่ว่าไอ้กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มหลังที่คุณเฟิร์นพูดขึ้นมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจกลุ่มที่เป็นโซโลเพอร์เนอร์ใช่ไหมฮะรวมถึงกลุ่มคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยวันนี้มีความสนใจในเรื่องของการลงทุนเยอะขึ้นแล้วรายได้ก็เยอะขึ้นด้วยบางคนก็โดยเฉพาะ first jobber ที่ทำงานฟรีแลนซ์วันนี้เนี่ยโหรายได้อาจจะมากกว่าคนที่เริ่มต้นเข้าบริษัทเป็นพนักงานประจำแบบ first jobber ด้วยซ้ำไปรายได้เยอะภาระภาษีก็เยอะตามไปแต่ว่าเป็นเรื่องที่เขาอาจจะยังไม่ได้ตระหนักหรือสนใจคิดถึงว่ามันก็ไม่ได้โดนหักแล้วจะต้องไปยื่นยังไงวันไหนยื่นนะพวกเราเนี่ยที่อยู่ในระบบชัดเจนเนี่ยมันรู้อะว่าจบสิ้นปีเดี๋ยวมีใบออกมานะ วันที่เท่าไหร่เราต้องยื่นภาษีหรือบริษัททำการหักให้อัตโนมัติแล้วก็ไปเคลมคืนกันทีหลังอันนี้มันก็จะอยู่ในจิตวิญญาณหรือชีวิตประจำวันของคนทำงานที่เป็นพนักงานประจำแต่ว่าพอมาถึงกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนอิสระมีรายได้สูงอาจจะยังไม่ได้มีใครมาแนะนำแล้วก็ไม่ได้มีเครื่องมือในการบริหารเนี่ยก็อาจจะขาดความเข้าใจขาดความรู้แล้วก็ขาดคนแนะนำด้วยซึ่งผมมองว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่เราอยากจะโฟกัสมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการมีรายได้มันตามมาด้วยภาษีเนอะซึ่งไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรก็ตามเนอะมันมีข้อกำหนดของการเสียภาษีอยู่แล้วฉะนั้นก็วันนี้เราอยากมาพูดคุยกันเหมือนกันสำหรับคนกลุ่มนี้ครับงั้นเฟิร์นถามความเสี่ยงก่อนละกันหรือว่าถ้าเขาไม่รู้ว่าจะต้องจัดการภาษีหรือแม้แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะทำให้ถูกต้องเนี่ยนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มนี้ค่ะมันก็มีคำพูดเล่นๆนะเขาบอกว่ามี2อย่างที่หนีไม่ได้นะก็คือความตายกับภาษีเนอะคือด้วยความที่ผมคิดว่าระบบกฎหมายมันเป็นระบบที่เราต้องรู้เองไม่ได้มีใครมาทักมาเตือนมันเป็นหน้าที่เมื่อเราเข้าเกณฑ์ปุ๊บมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องยื่นต้องเสียมันก็เลยกลายเป็นภาระขึ้นมาทันทีถ้าเกิดว่าเราไม่มีการจัดการ
ที่ดีพอ ค่ะ หรือการยื่นภาษีพูดง่ายๆภาระภาษีจะตามมาทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีที่ต้องเสียย้อนหลังใช่ไหมครับคือถ้ามาปุ๊บมันจะมาเป็นยวงเลย แล้วเป็นก้อนใหญ่ด้วย มันเป็นก้อนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นอยู่ดีๆก็จะเหมือนที่เราเห็นตามข่าวนะครับเราก็จะกลายเป็นภาระเงินก้อนใหญ่ซึ่งเข้าใจว่าค่าปรับก็แพงมากสำหรับการเสียภาษีย้อนหลังฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ถ้ากลุ่มคนที่ไม่เคยอยู่ในระบบมาก่อนแล้วโดนภาษีย้อนหลังหรือโดนเรียกเก็บเองก็ตามเนี่ยก็จะกลายเป็นภาระที่ขนาดใหญ่เลยและจะส่งผลต่อฐานะการเงินของเราเลยโดยไม่รู้ตัวใช่ครับเพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เหมือนอย่างที่เราคุยกันช่วงแรกคือเขาอาจจะมีรายได้ที่สูงมากก็ได้เนื่องจากเป็นงานฟรีแลนซ์บ้างแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนี้มีงาน TikTok ยูทูบเบอร์ต่างๆซึ่งมันมีรายได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเนี่ยก็น่าระวังเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องภาษีเนี่ยนะคะจริงๆแล้วคนที่อยู่ในแวดวงเขาจะบอกว่าเป็นหน้าที่อยู่แล้วยังไงเนี่ยคุณมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีในวันแรกที่คุณมีรายได้ด้วยซ้ำนะคะยื่นไปก่อนจะเสียไม่เสียอีกเรื่องหนึ่งนะคะหลังจากนั้นถ้าคุณต้องเสียภาษีคุณก็ต้องเสียเพราะไม่เช่นนั้นเองเนี่ยนะคะมันจะถูกเรียกเก็บย้อนหลังแล้วก็มีค่าปรับจำนวนมหาศาลทีเดียวนะคะเฟอร์เนมีคนที่ทำงานในวงการฟรีแลนซ์หลายคนที่รู้จักเนี่ยก็บอกว่าโหบางคน6 หลักบางคน7 หลักก็มีเงินที่เก็บมาเนี่ยต้องบอกว่าจ่ายภาษีย้อนหลังบางทียังไม่หมดเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นสำคัญที่คุณกิตอยากชวนคุยนะคะว่าทำไมเราถึงโฟกัสคนกลุ่มนี้ทีนี้ถ้าเราพูดถึงเงินก้อนหนึ่งที่เขาได้รับมาจากรายได้นะคะซึ่งอาจจะมาหลายทางที่สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์อาจจะมาทางเดียวสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะคะเวลาได้รับเงินก้อนนั้นมาสิ่งที่เขาควรทำการจัดลำดับความสำคัญภาษีควรอยู่ระดับไหนอะไรควรจะอยู่ก่อนภาษีไหมแล้วเราควรแบ่งวิธีในการบริหารภาษีจากเงินที่เราได้มายังไงคะคุณกิตจริงๆผมคิดว่าถ้าเป็นอาจจะใช้หลักการคล้ายๆกันก็ได้ระหว่างพนักงานประจำกับคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันผมขอใช้คำนี้ผมคิดว่าแน่นอนนะมันง่ายก็คือทำบัญชีรายรับรายจ่ายพนักงานประจำมันง่ายหน่อยเพราะว่าร ายรับแน่นอนรายรับแน่นอนมีเจ้าหน้าที่แผนกHR เนอะของบริษัทเขาก็มีใบรับรองเงินเดือนมีใบเสร็จรับเงินเดือนออกให้เราทุกเดือนสรุปด้วยซ้ำไปว่าในแต่ละเดือนนะหักภาษีนะหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะส่งประกันสังคมนะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่มันง่ายสำหรับพนักงานเงินเดือนที่เขาทำสรุปมาให้เราแล้วสะสมไปทุกๆเดือนด้วยซ้ำไปเราสามารถมองไปถึงตอนจบได้เลยว่ารายได้ทั้งปีมันได้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เงินมันก็จะไม่ได้ขยับหรอกระหว่างปีใช่ไหมครับมันก็จะง่ายแต่พอเป็นฟรีแลนซ์ก็จะยากนิดนึงเพราะรายได้หลายทางไม่มีคนมาคอยสรุปให้ก็จะมีแต่เราเนี่ยแหละที่จะต้องมีวินัยในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเริ่มต้นอันดับแรกก่อนที่จะบริหารภาษีมันต้องบริหารรายรับรายจ่ายก่อนเพราะว่าการยื่นภาษีของฟรีแลนซ์มันก็มีความแตกต่างในแง่ของอัตราลดหย่อนสิ่งที่สามารถลดหย่อนได้เมื่อเปรียบเทียบกับพนักงานประจำเนี่ยมันก็มีความต่างฉะนั้นทำบัญชีให้เรียบร้อย2ก็ไปศึกษาแหละว่าเราเข้ามาตราไหนนะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำจริงๆวันนี้เข้าไปลองกรอกเล่นๆหลายๆเว็บไซต์มี Open Source ฟรีให้เราไปลองกรอกนะไปคำนวณดูก่อนไปคำนวณดูเล่นๆว่าถ้ารายได้เราประมาณเนี้ยหักค่าลดหย่อนซึ่งก็เก็บมานะครับเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยลองดูแล้วสุดท้ายเสียภาษีเท่าไหร่พอเราเห็นแล้วเราก็เชื่อว่าครั้งแรกทุกคนต้องตกใจค่ะว่าทำไมเยอะจังใช่คนที่ไม่เคยเสียผมรับประกันเลยว่ายิ่งถ้าคุณเฟิร์นบอกว่าถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นฟรีแลนซ์ที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยพอคำนวณออกมาเนี่ย100 ทั้ง 100ก็ตกใจแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมบอกไม่อยากจ่ายศึกษาเลยครับลองไปกรอกขั้นตอนที่3นี้ก็ได้แล้วก็ดูเครื่องมือแล้วครับว่าวันนี้อะไรเป็นออปชันแต่ไอ้เครื่องมือที่เป็นออปชันวันนี้มันก็หลากหลายเหลือเกินพอมันหลากหลายก็อาจจะต้องเริ่มทำความเข้าใจแล้วว่าแต่ละเครื่องมือที่สามารถลดหย่อนภาษีได้เนี่ยเราสะดวกวิธีไหนล่ะเราเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมากน้อยแค่ไหนล่ะวันนี้เครื่องมือเยอะแยะไปหมดเลยเครื่องมือในการลดหย่อนภาษีเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการทางภาครัฐที่ก็ออกกันมาเรื่อยๆนะครับหรือว่าการลงทุนก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันก็สามารถลดหย่อนภาษีได้กองทุนรวมซึ่งก็โอ้โหเราพูดกันอยู่เรื่อยๆนะว่ากองทุนรวมถ้าเป็นในหมวดของพนักงานประจำก็จะมีทั้งเรื่องของ provident fund
แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำเนี่ยก็จะมีไปตั้งแต่อดีตเลยนะครับโห LTF ปัจจุบันก็ IMF SSF ไทย ESG ผมคิดว่าการใช้เครื่องมือภาษีตรงนี้มาเป็นส่วนช่วยเนี่ยก็เป็นประโยชน์ในการจูงใจให้คน aware ถึงความสำคัญของการลงทุนเพื่อบริหารภาษีมากขึ้น ค่ะ ครับ ซึ่งจริงๆคุณกิตก็เล่ามาหลายเครื่องมือเนาะทั้งประกันแล้วก็กองทุนรวมเพื่อประหยัดภาษีนะคะทีนี้เราอาจจะมาให้น้ำหนักกับเรื่องของกองทุนประหยัดภาษีสักหน่อยเอาเท่าที่เราสามารถใช้ได้ในวันนี้นะคะอย่างเช่นตัวไทย ESG หรือว่าตัว RMF นะคะจริงๆ2รูปแบบของการลงทุนนี้เนี่ยนะคะมีอะไรที่เราควรรู้แล้วก็น่าจะเหมาะกับคนที่เป็นนักลงทุนแบบไหนบ้างคะจริงๆ IMF เนี่ยอยู่คู่กับเรามานานมากเนอะ มากกว่า 20 ปีนะ IMF เนี่ยผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆสำหรับกองทุน Retirement Mutual Fund นะชื่อมันชัดเจนมากเลยเป็นกองทุนเพื่อการเกษียณวัตถุประสงค์ชัดเจนที่สุดแล้วคือกองทุนเนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อยามเกษียณนะเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณซึ่งวันนี้เราก็เห็นตามข่าวทั่วไปนะว่าประเทศไทยเราเองก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนอะสังคมสูงวัยนี่ชัดเจนมาก Aging Society เนี่ยเราเข้ามาแบบเร็วกว่าคนอื่นและเข้ามาแบบไม่พร้อมกว่าหลายประเทศด้วยหมายความว่าเรามาแบบคนไทยเรามาแบบไม่ได้เก็บตังค์กันสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยเครื่องมืออย่างกองทุน IMF เนี่ยมีมามากกว่า 20 ปีเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีมากแล้วเขาก็ให้รัฐบาลเองก็สนับสนุนแล้วก็มีอัตราการวงเงินแล้วกันนะครับที่ให้สิทธิ์เนี่ยที่ค่อนข้างสูง 500,000 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราที่สูงสำหรับนำไปลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีซึ่งวันนี้นโยบายการลงทุนของ IMF เนี่ยหลากหลายมากช่วงแรกๆอาจจะเน้นเรื่องของตราสารหนี้อาจจะเน้นเรื่องของหุ้นไทยแต่ตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมา IMF ถูกพัฒนามีการลงทุนในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศทองคำพวกนี้มีหมดนะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มหุ้นเทคโนโลยี AI ที่เราเห็นป๊อปปูล่าอยู่นะทุกวันนี้เนี่ยเป็นหุ้นโกรทในต่างประเทศดังๆในกองทุน IMF มีเป็นออปชันตอบโจทย์ทั้งหมดแต่ผมคิดว่า IMF มีข้อเดียวที่เป็นข้อจำกัดที่ทำให้คนรู้สึกสองจิตสองใจและลังเลนั่นก็คือระยะเวลาการลงทุนโดยเฉพาะคนกลุ่มที่เราพูดถึงอยู่ก็คือ first jobber ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือนหรือฟรีแลนซ์กลุ่มคนรุ่นใหม่ละกันนะคนสักประมาณเพิ่งจบจนถึงสัก30อ่ะ IMF มันมีข้อกำหนดว่าที่ชัดเจนที่สุดคือมันต้องลงทุนไปจนถึงอายุ55ถ้าบอกว่า first jobber เริ่มต้น25นั่นเรากำลังคิดว่าเราจะต้องลงทุนไปอีก30ปีพอพูดคำว่า30ปีก็รู้สึกว่าโอ้โหไกลตัวแล้วเงินก้อนนี้จะได้ใช้เมื่อไหร่ผมก็เคยคิดอย่างนั้นในวันที่เราอายุน้อยแต่พอมาถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่า30ปีไม่นานเลยค่ะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเองแล้วถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมันมาตั้งแต่แรกมันก็มาเตรียมตัวช่วงท้ายเนี่ยมันจะมีหลักที่ว่านะถ้าเราเริ่มก่อนเราเริ่มต้นด้วยน้อยๆมันก็ไม่เหนื่อยมากแล้วมันมีเรื่องของcompound interest rate ใช่ไหมครับตอบแทนทบต้นเนี่ยมันก็ช่วยบรรเทาในเรื่องของจำนวนเงินที่เราไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้อาจจะได้ผลตอบแทนที่เยอะขึ้นถ้าเรามาใส่กันท้ายๆเนี่ยเราจะต้องใส่ด้วยเงินจำนวนเยอะเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายอันนั้นคือ RMF ซึ่งก็แน่นอนนะคะคุณกิตบอกชัดว่าแม้จะมีข้อจำกัดหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทุนนานแต่ข้อจำกัดนั้นถ้ามองเป็นจุดบวกคือสร้างวินัยทางการเงินให้กับเราแล้วก็สร้างดอกเบี้ยทบต้นและเป็นการวางแผนเกษียณที่คุณได้ประหยัดภาษีด้วยนะคะทีนี้ฟันขอพูดอีก1 Product ก็คือตัวไทย ESG ซะหน่อยนะคะจริงๆน่าจะตอบโจทย์คนกลุ่มไหนแล้วก็ในวันนี้ที่หลายคนยังตั้งคำถามกับการเติบโตของตลาดหุ้นไทยคุณกิตมองเรื่องนี้ยังไงคะครับจริงๆไทย ESG ก็เป็นอีก1ช่องทางที่ทางรัฐบาลสนับสนุนขึ้นมาในช่วงระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมามันสอดคล้องกับเป้าหมายแล้วกันนะผมคิดว่าเรื่องนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป้าหมายในการพัฒนาตลาดการลงทุนแล้วก็พัฒนาประเทศด้วยเนอะไปสู่เรื่องของ sustainable investment ซึ่งก็เป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกเราอยากที่จะพัฒนาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพได้คุณภาพและเติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งนั่นคือเป้าหมาย
มันเลยเคยเป็นที่มาของโครงการตัวไทย ESG เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รัฐบาลก็ให้สิทธิ์ในเรื่องของการลงทุนกรอบเงินแล้วก็ระยะเวลาการลงทุนที่ลดน้อยลงด้วยนะครับไทย ESG ก็วันนี้ก็5 ปีนะครับแต่ก็นับแบบวันชนวันนะวงเงินก็ไม่น้อย 300,000 บาทอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแต่ก็ด้วยเป้าหมายเนะชื่อก็บอกชัดเจนว่าไทย ESG เนี่ยข้อจำกัดในการลงทุนอยู่ที่การลงทุนในสินทรัพย์ภายในประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้สินทรัพย์ภายในประเทศที่จะเข้าเกณฑ์เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของ ESG เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ลงทุนได้ทั้งหุ้นลงทุนได้ทั้งตราสารหนี้หรือลงทุนแบบผสมกันก็สามารถทำได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาพอเราเข้าใจ Product แล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่จะตามมากับกองทุนประหยัดภาษีคือเงื่อนไขเพราะว่าถ้าลงทุนตามเงื่อนไขไม่มีปัญหาแต่ถ้าผิดเงื่อนไขหลายคนก็บอกโหก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันมีเงื่อนไขอะไรที่คนรุ่นใหม่ต้องรู้ก่อนจะเลือกทั้งไทย ESG แล้วก็ตัว RMF บ้างคะคุณกิตพอเราเริ่มขมวดปมได้แล้วว่าเครื่องมือในการลดหย่อนภาษีของเราวันนี้เนี่ยถ้าเราเลือกมาทางกองทุนเนาะก็ต้องมาศึกษาเกณฑ์อย่างที่คุณเฟิร์นว่าเงื่อนไขในการลงทุนการจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยเราต้องลงทุนให้เข้าหลักเข้าเกณฑ์เขาฝากไว้2 เรื่องก็คือเรื่องของระยะเวลาการลงทุนนะครับอย่างเช่นIMF เนี่ย55นะส่วนไทย ESGX เนี่ยต้องถือ5 ปีนะไม่เกิน 30% ของรายได้นะแล้วก็วงเงินที่มีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีต้องไม่เกินรวมถึงการลงทุนต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องเนาะต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องด้วยใช่สำหรับในส่วนของ IMF ครับก็จะมีข้อจำกัดเพิ่มมากขึ้นซึ่งอย่างที่ผมเรียน IMF เนี่ยหลายคนก็มองว่ามันยุบยิบเนาะแต่ว่าทั้งต้องลงทุนนานลงทุนให้ต่อเนื่องทั้งหมดทั้งมวลมันเพื่อให้เกิดวินัยนะผมคิดว่าคนที่คิดก็ด้วยประสงค์ดีเลยว่าเราอยากสร้างวินัยในการลงทุนให้เกิดวินัยการออมเกิดขึ้นลงทุนให้สม่ำเสมอรีบลงทุนนะจะได้มีเงินเก็บไว้สำหรับเกษียณพวกนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนเริ่มเห็นแล้วความสำคัญของการวางแผนเกษียณมีนะคะการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์มีนะคะเงื่อนไขข้อกำหนดรายละเอียดที่เราต้องรู้มีและวิธีการเลือกล่ะค่ะหรือว่าสไตล์การลงทุนที่เหมาะกับคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เพื่อให้สามารถใช้สิทธิ์ภาษีได้แล้วก็แน่นอนว่าสร้างวินัยทางการเงินและเพิ่มประสบการณ์ให้เขาเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่การวางแผนการเงินระยะยาวมากขึ้นด้วยค่ะครับจริงๆวันนี้ที่อยากจะเน้นเลยผมส่วนตัวนะผมอยากจะเน้นในส่วนของ IMF ค่อนข้างมากผมคิดว่าวันนี้ IMF ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยก็คือวันนี้ IMF มีทุกรูปแบบเลยตั้งแต่เสี่ยงต่ำที่สุดลงทุนพันธบัตรรัฐบาลไปจนถึงจะเอา volatility หรือว่าความผันผวนผลตอบแทนสูงแค่ไหนล่ะมีให้เลือกมีให้เลือกมีทุก range ทุกค่ายมีให้เลือกเหมือนกันหมดเลยมันเลยอยากจะชวนเริ่มต้นที่ IMF เป็นหลักในเรื่องของการจัดพอร์ตโดยเฉพาะเรื่องของการเกษียณนะผมคิดว่าจัดพอร์ตเพื่อการเกษียณวันนี้เป็นเรื่องที่ใครเริ่มก่อนได้เปรียบเหนื่อยน้อยแน่นอนตอนนี้เลือกยังไงพอมันมีหลายอย่างให้เลือกมันก็บางคนก็เป็นปัญหาเพราะเรื่องไม่เป็นตัวเลือกเยอะไปตัวเลือกเยอะไปพอบอกว่ามีให้เลือกก็เลือกไม่ถูกพอไม่มีให้เลือกก็กลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งเรื่องไม่ถูกเรื่องยังไงผมคิดว่าวันนี้เรามาดูตัวเราเองก่อนว่ารับความเสี่ยงได้ประมาณไหนคือหลักที่มันง่ายที่สุดสำหรับการลงทุนนะคนอายุน้อยรับความเสี่ยงได้สูงเพราะมีระยะเวลาอีกมากมายในการที่จะสร้างรายได้รับกับความผันผวนรับกับความผันผวนระยะเวลาการลงทุนนานขึ้นอย่างเงี้ยผมคิดว่าเริ่มหลักอย่างนี้ก็ได้นะคนที่อายุน้อยก็มีสินทรัพย์เสี่ยงเยอะหน่อยถูกไหมครับสินทรัพย์เสี่ยงที่พูดถึงก็คือตั้งจะเป็นกองทุนผสมหรือหุ้นละกันก็มีสัดส่วนที่เยอะหลักที่เขาใช้กันมาประจำเลยในต่างประเทศก็ใช้เนี่ยรูอัพซัมง่ายๆก็เอา100ลบอายุเราสมมุติเราอายุ30เอา100ลบ7ได้70ก็คือสัดส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนั่นเองก็เอา 70% ไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงและอีก 30% ก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำตราสารหนี้เป็นต้นแล้วก็ค่อยๆปรับไปครับอาจจะไม่ต้องปรับทุกปีก็ได้3ปีปรับที5ปีปรับทีลองดูบาลานซ์มันสมมุติเราผ่านไปจนอายุ35ขยับหน่อยไหมใช่ไหมครับแล้วก็ลองดูปรับตามสภาพของรายได้สถานะการรับความเสี่ยงได้ของเราบางคนมีเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆความสามารถในการรับความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปลด
สัดส่วนของหุ้นตามอายุเสมอไปนะครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า financial ability ของเราเนี่ยสถานภาพทางการเงินเราเริ่มเยอะขึ้นแข็งแรงเยอะขึ้นรับความเสี่ยงเยอะขึ้นได้รายได้มั่นคงมากขึ้นก็ไม่จำเป็นก็ได้แต่ว่าถ้าสำหรับ first jobber หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มก็ใช้หลักเกณฑ์แบบนี้ในการเริ่มต้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเอา100ลบอายุก็จะได้สินทรัพย์เสี่ยงที่เราลงได้ในพอร์ตโฟลิโอของเรานะคะอันนั้นคือ RMF และไทย ESG ล่ะคะคุณกิตหลักการเดียวกันไหมครับคือจริงๆไทย ESG เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเราเริ่มรวมเงินสิทธิในการลดหย่อนเนี่ยมันก็เริ่มเยอะแล้วอันนี้ก็อาจจะต้องพูดเผื่อไปถึงคนที่อยากจะใช้สิทธิ์ให้มันเต็มที่เลยเนาะเขามีให้ 800,000 ก็จะใช้ก็คือ RMF 500,000 ไทย ESG 300,000 ใช้ให้ครบไปเลยเนี่ยผมคิดว่าสำหรับไทย ESG เนี่ยเนื่องจากระยะเวลามันสั้นกว่าเราอาจจะต้องมามองเรื่องของ short term investment objective แล้วแหละคือ IMF investment objective มันชัดสำหรับผมนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงนักลงทุนทุกท่านด้วยว่าอยากให้พอร์ตนี้มันเป็นพอร์ตสำหรับการเกษียณฉะนั้นเป็นเงินที่เราจะสะสมไปเพื่อใช้ในยามเกษียณอันนั้นคือ investment objective ที่ชัดเจนที่สุดสำหรับ IMF แต่พอพูดถึงไทย ESG เนี่ยระยะเวลามันสั้นลงถ้าเราสามารถแบ่ง objective ได้หลายอันจริงๆชีวิตคนเราก็มีหลายเป้าหมายเหมือนกันเป้าหมายทางการลงทุนก็แบ่งได้ไม่จำเป็นจะต้องใส่ทุกอย่างไปเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อการเกษียณไทย ESG วันนี้สมมุติบอก5ปีข้างหน้าถ้าเรามี short term investment objective เช่นเราบอกว่าวันนี้เราลงทุนเพื่อจะส่งลูกเรียนหรือผ่อนรถปิดบ้านมันสามารถนำมาเป็น objective ให้หมดแล้วเราปรับให้เหมาะสมถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเงินก้อนนี้เนี่ยขาดทุนไม่ได้เสี่ยงไม่ไหวระยะสั้นอาจจะต้องใช้เงิน5 ปีไม่อยากให้เงินต้นหายหรือว่าได้ดอกเบี้ยหรือได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากก็โอเควันนี้ก็ลงทุนตราสารหนี้ถูกไหมครับในสัดส่วนที่มากหน่อยหรือจะลงตราสารหนี้เพียวๆก็ได้แต่ใครบอกรับความเสี่ยงได้เงินนี้เย็นนะ5 ปีคิดว่าไม่ได้ใช้อะไรแต่เราก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้ก็ลงหุ้นมันต้องแบ่งเรื่องของ investment objective ระหว่างเรื่องของ IMF กับไทย ESG เหมือนกันให้ชัดค่ะเพราะจริงๆเวลาเราพูดถึงวันนี้อาจจะคุยถึงการลงทุนเพื่อประหยัดภาษีแต่จริงๆคุณกิตกำลังตีกลับไปจุดแรกสุดของการเลือกลงทุนว่า objective หรือว่าวัตถุประสงค์ของเงินก้อนนี้คืออะไรจะได้ตอบให้ถูกนะคะว่า RMF เพื่อเกษียณแปลว่าคุณลงทุนได้ยาวเสี่ยงได้มากกว่านะคะตามอายุของคุณนะคะในขณะที่ถ้าเป็นไทย ESG ลงทุนสั้นกว่าแค่5 ปีเองดังนั้นถ้าไม่อยากเสี่ยงเยอะก็ลงทุนตราสารหนี้แต่ถ้าพอเสี่ยงได้แล้วก็มองว่าสัดส่วนหุ้นไทยควรมีในพอร์ตบ้างก็อาจจะใช้การเพิ่มน้ำหนักสัดส่วนหุ้นไปได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราดูการจัดพอร์ตของการวางแผนภาษีกับการจัดพอร์ตในการลงทุนปกติคุณกิตมันมีความเหมือนต่างกันยังไงเพราะว่าเคสเซ็ตก็จะเน้นอยู่ธีมหนึ่งก็คือคอกับ Satellite Port เสมอเลยเนี่ยค่ะครับจริงๆไม่ได้ต่างนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ยกตัวอย่างสำหรับคนที่อาจจะบอกว่ามีความรู้ระดับหนึ่งสามารถจัดพอร์ตเองได้นะครับแล้วก็ทำการศึกษาระดับหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยเรื่องของ Core and Satellite ที่ผมคิดว่าทางบลจ.กสิกรไทยเราเน้นมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งโซลูชันหนึ่งสำหรับนักลงทุนที่อาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นหรือนักลงทุนที่เชี่ยวชาญแล้วแต่ก็ไม่มีเวลาเนอะบางทีเรามีความรู้มีความเข้าใจอย่างผมเองก็ตามเนี่ยเป็นเนี่ยทำงานประจำเนอะระหว่างวันจะให้เราตามตลาดมันก็อาจจะยากเหมือนกันมันก็มีงานที่ต้องทำมันก็มีกองทุนประเภทหนึ่งซึ่งผู้จัดการกองทุนเป็นคนปรับสัดส่วนน้ำหนักอย่างที่เมื่อกี้ผมว่าเลยให้เราอัตโนมัติเหมือนกันตามสภาวะช่วงนี้ควรไปลงทุนที่ไหนล่ะสหรัฐไหมยุโรปไหมจีนไหมลงทุนพันธบัตรดีหรือเปล่าน้ำหนักสัดส่วนเท่าไหร่เขาปรับให้เพราะว่านั่นคืออาชีพของฟันเมเจอร์ที่เขาเกาะติดตลาดอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนแบบ Core and Satellite โดยคอนเซปต์เนี่ยเราอยากให้ลงทุนใน Core Portfolio เนาะ Core Portfolio ก็คือสัดส่วนหลักของ Portfolio การลงทุนของเราเนี่ยให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ในส่วนของกองทุนที่เราเรียกว่าเป็น Global Multi Asset Fund คือกองทุนที่ลงทุนกระจายทุกประเภทเลยสินทรัพย์ทั่วโลกนั่นแหละเพื่อที่มันจะได้ทำหน้าที่ของมันก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเปิดโอกาสรับผลตอบแทน
จากทั่วทุกมุมโลกทั่วทุกประเภทสินทรัพย์เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเลือกเอง มีผู้จัดการกองทุนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญมาเป็นคนจัดการดูแลให้ส่วน Satellite ถ้าเราอยากจะมีมุมมองบ้างบางส่วนเนี่ยก็เติมได้เช่นเราบอกว่าโอ้ยงั้นปล่อยผู้จัดการกองทุนดูหมดเลยมันก็เหมือนไปฝากชีวิตไว้กับเขาไกลๆก็อยากมีส่วนร่วมบ้างเราก็มีวิวเนอะฟังข่าวฟังคุณเฟิร์นพูดตอนเช้าคำแนะนำการลงทุนแล้วก็เชื่อฟังบลจ.แล้วก็ใช่ว่ะอะไรเงี้ยก็ไปฮะก็Satelliteในสัดส่วนนี้ก็สามารถเลือกเพื่อเติมน้ำหนัก overweight underweight ได้แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ที่เหมาะสมระหว่างคำว่า core and Satellite ผมคิดว่า core portfolio วันเนี้ยเราต้องการอะไรที่มันค่อนข้างมั่นคงมีคนดูแลให้เนื่องจากเราส่วนใหญ่ไม่มีเวลามีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลก็จะดีเนี่ยก็ 80% สำหรับคำแนะนำนะผมคิดว่าสัก 80% เนี่ยเงินลงทุนอยู่ที่ core portfolio อีก 20% เนี่ยเป็นส่วนที่เรียกว่า Satellite เพื่อเติมปรับก็ได้ว่าช่วงนี้เรามีความมั่นใจในสินทรัพย์เสี่ยงมากเชื่อมั่นตลาดอเมริกาหรือยุโรปหรือตลาดเมืองจีนเราก็เติมเข้าไปนะครับแล้วก็คอยปรับดูก็ได้หรือช่วงนี้โอ้โหสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยก็ใส่ตราสารหนี้เข้าไปเพื่อบาลานซ์พอร์ตให้มันเสี่ยงต่ำลงมาหน่อยนะครับก็เป็นหลักคิดในเรื่องของCore and Satellite ที่ทางบลจ.กสิกรไทยพยายามนำเสนอให้กับผู้ลงทุนซึ่งคุณเฟิร์นถามว่าใช้กับกองทุนปกติแล้วก็ใช้กับกองทุนประหยัดภาษีพวกนี้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่าอย่างกองทุนอย่าง IMF ก็ใช้หลักคิดแบบนี้ได้เลยแล้วเปิดกว้างมากวันนี้มีหลากหลายประเภทสินทรัพย์บลจ.กสิกรไทยกองทุนที่เราแนะนำในส่วนที่เป็นคอเนี่ยก็มีความพิเศษมากๆชื่อกองทุนในกลุ่ม Wealth Plus Series นะครับก็น่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างก็เป็นกองทุนที่เราตั้งใจทำร่วมกับ Strategic Partnership ของเราก็คือ JP Morgan Asset Management เนี่ยร่วมกันดูแลบริหารจัดการกองทุนนี้โดยใช้ความเชี่ยวชาญสิ่งที่เขามีอยู่ก็คือ global expertise เนี่ยเขาเป็นบลจ.อันดับท็อป 10 ของโลกเนี่ยบริหารสินทรัพย์มากกว่า3 ล้านล้าน US ดอลลาร์เนี่ยทีมงานเป็นพันคนเนี่ยเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญการลงทุนระดับโลกผสมกับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น local expertise เนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นเนาะเราใช้ global strength ประกอบด้วย local expertise ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้พอร์ตการลงทุนในกลุ่ม Wealth Plus Series ตรงนี้เนี่ยซึ่งมีให้เลือก3 แบบเลยนะครับตั้งแต่คนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้ไม่สูงมากเท่าไหร่ก็มี K Wealth Plus Balance นะครับลงทุนหุ้นสักประมาณ 35% แล้วก็ลงทุนตราสารหนี้สัก 65% นะอันนี้ก็เป็น K Wealth Plus Balance หรือถ้ารับความเสี่ยงได้สูงอีกหน่อยนะครับก็จะเป็น K Wealth Plus Speed Up นะครับก็อาจจะหุ้นสักประมาณ 65-70 นะครับแล้วก็มีตราสารหนี้สัก30-35 นะครับหรือถ้าใครรับความผันผวนได้เยอะขึ้นอีกหน่อยรับความเสี่ยงได้อีกหน่อยก็มี K-Wealth Plus Ultimate นะครับซึ่งก็ลงทุนหุ้นสัก 85 แล้วก็ลงทุนตราสารหนี้สักประมาณ 15 อันนี้พูดแบบกว้างๆแต่ภายในนั้นเนี่ยโอ้โหหลากหลายมากกว่านี้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นกองทุนในกลุ่มที่เรียกว่า Core Portfolio ซึ่งมีทั้งเวอร์ชันที่เป็นกองทุนปกติแล้วก็เวอร์ชันที่เป็นกองทุนแบบ IMF ด้วยทีนี้มาถึงส่วนของ Satellite บ้างส่วนของ Satellite วันนี้เนี่ยก็มีสมมุติถ้าบอกอยากลงทุนหุ้นโลกเนาะก็จะมีกองทุนอย่าง KG Select เหมือนกันซึ่งก็เป็นความร่วมมืออีกอันนึงที่มี Master Fund เป็น JP Morgan Asset Management เหมือนกันที่เขาก็เลือกหุ้นทั่วโลกเลยนะครับหุ้นตลาดโลกนี่มีเป็นหมื่นตัวเลยเป็นแสนด้วยซ้ำไปเขาคัดมาแล้วเอา 80-100 ตัวที่มีคุณภาพมันถึงเป็นชื่อ global select นะคัดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นหุ้น growth หรือ value เนี่ยคัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดมารวมอยู่ในพอร์ตโฟลิโอของกองทุนK Global Select ซึ่งก็มีเวอร์ชันที่เป็น IMF เช่นเดียวกันอีกกองหนึ่งซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้มีเวอร์ชันที่เป็น IMF แต่ว่าเป็นอีกกองทุนที่ฝากไว้ก็ได้ก็คือ K Global Premium
income นะครับกองทุนนี้ก็คือ KGPIN นั่น ค่ะ เองนะครับอันเนี้ยก็เป็นกองทุนที่ลงทุนเพื่อที่จะตอบโจทย์ในสภาวะที่ตลาดมีความผันผวนแบบนี้เนี่ยแหละก็จะมีความซับซ้อนของเครื่องมือที่มาใช้งานหน่อยก็คือมีเรื่องของออปชันที่มาทำเพื่อที่จะทำให้มีเรื่องของการทั้งการได้ยิวได้ยิวอย่างสม่ำเสมอในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวน ค่ะ นะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบลงทุนหุ้นโลกนะครับแต่ว่ามีการใช้ call option เข้ามาเป็นส่วนประกอบเพื่อสร้าง generate yield ให้เราในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกองที่ฝากไว้ครับ ก็ชัดเจนทีเดียวนะคะเราไล่ตั้งแต่เห็นภาพใหญ่นะคะว่าทำไมเราที่เป็นคนรุ่นใหม่ถึงต้องสนใจเรื่องของการวางแผนภาษีนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะนับหนึ่งควรทำอย่างไรนะคะแล้วก็ไล่มาจนถึงเรื่องของเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์ วิธีการเลือกแล้วก็ที่สำคัญคือตัว Product ด้วยนะคะสุดท้ายคุณกิตอยากจะฝากอะไรให้กับคนรุ่นใหม่ในเรื่องของการจัดการเงินที่ท่านเริ่มต้นเร็วจะดีกับเขายังไงคะครับจริงๆผมคิดว่า3ข้อสำคัญเลยเนาะข้อที่1เนี่ยเน้นย้ำเสมอคือวินัยสำคัญมากๆผมคิดว่าเริ่มต้นเร็วก็ฝึกซ้อมเนาะฝึกจิตให้มีวินัยลงทุนอย่างสม่ำเสมอเครื่องมือที่เราพูดถึงอย่าง IMF วันนี้จะทำ DCA ตัดทุกเดือนก็ทำได้ไม่ยากเลยเริ่มต้นลงทุนกับบจ.กสิกรไทยก็500 บาทต่อกองทุนเท่านั้นเองไม่ได้ยากเริ่มเร็วมีประโยชน์นะครับสร้างวินัยการออมข้อที่1ข้อที่2คุณเฟิร์นเกริ่นไปแล้วเรื่องของการลงทุนแล้วได้ดอกเบี้ยทบต้นเนอะมัน Amazing นะถ้าเรายังไม่ได้ไปศึกษามันเราจะเห็นว่าไอ้แค่ผลตอบแทน 2-3% เนี่ยแหละแต่ลงทุนต่อเนื่องได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาเป็น10 ปีเนี่ยมันทวีคูณเหมือนกันอย่าไปดูถูกกับผลตอบแทนไม่น้อยนะครับข้อที่3ก็คือสำคัญมากต้องคิดระยะยาวสำหรับเรื่องการเกษียณวันนี้เพราะว่าความน่ากลัวก็คือวันที่เราไม่มีรายได้แต่รายจ่ายมันยังเดินอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วมันมีแต่แนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยในเรื่องของรายจ่ายฉะนั้นถ้าได้เริ่มเร็วนะครับฝึกวินัยการออมได้ประโยชน์ในเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเนอะผลตอบแทนที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้บริหารในเรื่องของการลงทุนเพื่อการเกษียณวางแผนสำหรับอนาคตของเราไม่เป็นภาระของคนรอบข้างผมว่าสำคัญมากครับจริงๆท้ายที่สุดเป็นเชื่อเหลือเกินนะคะว่าวันนี้พูดเรื่องเกษียณกับคนรุ่นใหม่อาจจะรู้สึกโหอีกตั้งนานไกลตัวจังทำไมต้องรีบคุยนะคะแต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้เงินก้อนใหญ่แล้วก็ถ้าเริ่มต้นเร็วจะได้เปรียบเลยอยากชวนคุยตั้งแต่วันนี้แต่ข้อดีค่ะของคนรุ่นใหม่ที่น่าอิจฉาที่สุดก็คือเวลาย้อนกลับไปเนาะตอนที่เราอายุยังไม่เยอะอะค่ะสิ่งสำคัญคือแม้เงินเรายังน้อยดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนที่เราได้รับอาจจะยังไม่มากเพราะว่ามีความรู้ความเข้าใจยังไม่เยอะนะคะแต่ว่าเวลาเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวคูณให้กับเราในการที่จะเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนให้มากขึ้นนะคะแล้วถ้าเราวางแผนภาษีให้ดีสิ่งสำคัญคือ 1. เราไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะต้องเสียภาษีย้อนหลังหรือเปล่าเราจะถูกค่าปรับไหมซึ่งนั่นอาจจะกัดกินเงินเก็บของเราทั้งชีวิตก็ได้ 2. ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการภาษีที่ดีนะคะจริงๆมีคำกล่าวด้วยค่ะคุณกิตบอกว่าภาษีมีอยู่2คำนะคือเสียมันไปกับทวงมันคืนซึ่งถ้าเราวางแผนดีๆมันคือการทวงคืนเงินที่เราเอาออกจากกระเป๋าให้เข้ากลับมาในกระเป๋าของเรานะคะและ3ก็คือเรายังได้สร้างวินัยทางการเงินแบบที่คุณกิตบอกเลยนะคะว่าเราฝึกการลงทุนแบบสม่ำเสมอผ่าน DCA 4ก็คือเป็นการวางแผนระยะยาวนะซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะได้สบายใจในวันเกษียณจริงๆนะคะทั้งหมดนี้เวลาจะเลือกกองทุนประหยัดภาษีคุณกิตย้ำชัดว่าไปที่ Objective ก่อนนะว่าเราอยากเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรระยะยาวไป IMF เลยเพื่อเกษียณได้ด้วยนะคะระยะกลางหรือว่าระยะสั้นหน่อยก็คือไทย ESG ซึ่งถ้าเราไม่อยากเสี่ยงก็มีตราสารหนี้ไทยที่ตอบโจทย์แต่ถ้าเสี่ยงได้ก็มีหุ้นไทยนะคะที่อยู่ในกลุ่มความยั่งยืนนั่นเองวันนี้น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นสำหรับใครที่อยากจะวางแผนภาษีโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่คุณได้เปรียบกว่าคนอื่นเยอะเลยในเรื่องของเวลานะคะวันนี้ขอบคุณคุณกิตมากนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ